สวัสดีครับสวัสดีจ้าครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel แฟนบอยมาจ้าเรามารีแคปอีพีสามกันของมีสติและลูกพีชนะจ๊ะทุกคนใช่แล้วโอ้โหวันนี้คาดไม่ถึงหลายอย่างครบรถครบรถอืมจริงวันนี้สนุกมากแล้วก็มีหลากรสหลายชาติมากถึงจะไม่ได้แบบขำตัวโยกตัวโยนแต่แบบอืมว้าวอืมก็มีจังหวะตัวโยกตัวโยนอยู่เอาจริงไม่อันนี้ไม่เท่าๆEP ไม่เท่าก่อนไม่เท่าๆมันแต่ว่าแน่นอนอันนี้มันแต่ก็จะต้องมีมันมีฉากประเด็นมีปมมีใดเออแต่มันมีเรื่องราวที่เฮ้ยไม่หย่อนกันเลยนะอย่างแรกเลยนะๆถูฉันกไม่เชื่ออย่างหนึ่งว่าว่าจะมี4 EPปูปมมาขนาดนี้ทุกตัวละครมีปมหมดมันต้องคลายอีกประมาณ6 EP เพราะฉะนั้นเราอาศัยจังหวะชุลมุนนี้ขึ้นคิวอาร์โค้ดเลยค่ะ เกี่ยวอะไรวะเพื่อเพื่อจะเพื่อได้เอาไปให้ซีรีส์ทำต่อถึง10 EP ถูกต้องจะพอไหมคุณคิดว่าจะพอไหมคุณคิดว่าคุณจะมีงบประมาณเท่าคุณทีเหรอคะไม่มีอีกละ คุณทีซื้อไปหมดแล้วค่ะเพราะฉะจริงนั้นคุณทีจะโปรดกี่ตอนคุณก็อยู่ที่คุณทีค่ะอืมคุณทีบอกขจะนาดดาวดูวนไปขนาเรื่อยดดวงดาวจะเปลี่ยนชื่อแล้วเราเฮ้ยจะเอาปัญญาตรงไหน เราจะบอกว่าเราชอบไม่รู้นะว่าเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่เรารู้สึกว่าเราชอบฉากดาวมากเลยนะๆคือมเราจำได้ไหมว่าปอนเคยพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จำได้ลีฟเดย์ ดีเดย์จำได้ปะใช่แล้วพอนึกถึงเหมือนกันวันเนี้ยคุณทีมาพูดแบบจะดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคาเออรนี่คือเราว่ามันเป็นการพูดพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสที่ต่างตัวละครอืมต่างโทก็ต่างแบต่างมูบเนาะดต่างแบบคืออืแต่มอยู่ในภาพของปอนนราวิทย์อะอืมใช่ใช่ยังคิดเราคิดถึงเนาะเราคิดถึงตัวละคอืมรนั้นแต่ว่าไม่เหมือนไม่เหมือนเลยอะ ไม่เหมือนเลยอืมไม่เลยพูดบทเดียวกันออกมาจากปากศิลปินคนเดียวกันแต่ว่า totally different อ่ะถูกใช่ใช่ดีอ่ะน่ารักมากอะฉากนั้นน่ะเอาจริงและอันนี้คือเขาซื้อดาวแบบชื่อเนาะๆเอเป็นชื่อคือชื่อแต่เรื่องนู้นก็ซื้อดาวเหมือนกันแต่เป็น เขาเรียกอะไรนะของดาวเรืองแสงอ่ะของเล่นเออเออเอาไปให้คนที่เขารักอ่ะชอบนี่ก็เป็นคนที่เขาชอบรักเหมือนกันชอบมากเลยอ่ะคือการใส่อะไรแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่าในฐานะที่เราเป็นแฟนซีรีส์อ่ะแล้วเราติดตามเขามามันอืมมันยิ้มได้นะมันชื่นใจอ่ะมันคิดถึงผลงานเขาอะไรอืเงี้ยมจริงเอจริง อ ดีแล้วก็วิธีการพูดเขาเรียกอะไรนะพูดบทไวรัลของละครเก่าๆอ่ะ อ่ะ ในในในบทหรือในบริบทที่มันแตกต่างมันก็น่ารักอ่ะที่คุณทีเล่นออกมาอีพีก่อนก็แล้วเดินหน้าบานมาเชียวนะจากที่เอแบบอจากตัวละครที่จะตบกันแต่กลายเป็นน่ารักอ่ะอืมตอนนี้คือพี่ชอบสีแดงอืมซึ่งออริจิอ่ะเพิ่งชอบสีแดงมันดาร์กมากเลยนะ อืถูกมอืมเออจริงคือถ้าใครที่แบบว่าไม่ทันเพิ่งชอบสีแดงก็มันดาร์กถ้าเป็นเยาวชนก็อย่าดูเลยแล้วกันอย่าแบบอย่าไปหาดูอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแอบดาร์กอยู่อ่ะก็นั่นแหละอ่ะถ้างั้นก็สกิปไปเนาะเพราะว่าอ่ะอ่ะก็เรื่องล่าแหละใช่ป่ะล่ะเพิ่งชอบสีแดอืงอ่ะใช่อืมดาร์กมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพี่เคียนมาเล่นเนี่ยพี่ชอบสีแล้วมันดูมันซอมันดูฟต์ กุ้มกิ่มมันดูแบบมันดูเจ้าชู้ไม่ใช่อืชู้สิเขาเรียกอะไรนะมมันดูมันดูแบบกะลิ้มเจ้าเล่ห์ กะเหลี่ยมันกะลิมคือทะลึ่งตึงตังอ่ะในแบบอืมที่คุณทีเป็นอืมอ่ะอืมเออน่าตอนนั้นรักอ่ะน่ารักแต่ของวันนี้ฉันชอบอืมซีนนี้ฉันชอบซีนที่เอ่อทั้งคุณทีและน้องลูกพีชเนี่ยเดินมาหาน้องลูกพับ อืมที่น้องลูกพับกำลังนั่งจัดตุ๊กตาอยู่กับอืมอืมเมฆหมอกสักอย่างม่าใช่ไหมนม่านชื่อเลยนะม่านม่านกระบอกกับหมอกม่านกับหมอกอุ้ยอันเนี้ยชอบนะชอบตรงที่ว่าทคือเขาสร้างซีนให้เราเห็นเลยว่าทั้งมุมกล้องอะไรอ่ะ
อืมัมนรู้เลยว่าตัวของลูกพับอะคือคนที่พีทอะรักรักสุดๆแล้วสำเขาคัญปกป้องสุดๆสำคัญสุดๆเพราะว่ากว่าจะเดินเข้ามาถึงห้องนี้ได้อ่ะเห็นไหมทางมันจะเป็นทางแคบอืมยาวแบบสุดลูกหูลูกตาเดินมาปุ๊บแล้วมาเจอห้องที่มี2 ชั้นและลูกพลับอยู่ชั้นในสุดอืมอีกอืมโอ้โหอืมประตูซ้อน2 อันสุดลึกสุดเลยอะไรเงี้ย อืมโอ้โห คือซีนสร้างสวยมากอันเนี้ยชอบ คือแอบน้ำตาคลอนะวันนี้กับฉากพี่น้องอ่ะ อืมพับคือคนสำคัญคือในขณะที่คุณพี่เคียนพีคบอกว่าลูกพีคคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเออแล้วพีทบอกว่าอยากจะไปขอบคุณแม่เนาะที่สร้างสิ่งที่เขารักอืที่สุดมในชีวิตขึ้นมาแบบหูแบบอืมประโยคเดียวกันเลยเนาะเออแต่แค่เปลี่ยนตัวละครอ่ะ มันเลยทำโหแบบแล้วมันอิมแพกมากอืมแล้วทุกครั้งที่ภูวินเล่นน่ะมันรู้สึกจริงๆว่ารักรักลูกพลับแบบรักมากอ่ะเออ เจ้าหญิงตัวน้อยๆของเขาอ่ะ น้องสาที่เราวคนนี้คืออืมแล้วเรานึกถึงฉากที่โดนตีมาเลยอ่ะเราใช่ เขาต้องปกอืมป้องน้องเขาอะอืมโอ้โหแบบเนี่ยคือแบบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาอะแล้วพอเราเห็นฉากเนี้ยมันนึกไปถึงฉากที่ลูกพับพูดอะฉากในวันนั้นที่แบบพับมีพี่พีคนเดียวอืมอืมที่แปลว่ามีพี่พีแค่คนเดียวอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหอืมมันเนาะเขาแล้วเรารักกันมากก็ไม่ จริงๆอะแล้วเราก็ไม่แปลกใจเลยนะที่ความรู้สึกของทั้ง2 คนต่อแม่ต่อแม่จะเป็นแบบนั้น คือคือมันมันมีไม่มีเมมรู้สึกโมรีอย่างนี้อ่ะ จริงๆนะมันมันดูเป็นคำพูดที่เจ็บปวดนะแต่ว่าสำหรับเราเข้าใจคือมัน เขาไม่ได้เกลียดอะไรไม่เลยเกลียดนะไม่แต่แบบโกรธไม่รักคือไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะก็ไม่มีคือเหมือนความรู้สึกคนนี้ให้เลยไม่เหมือนไม่มีไม่มีตัวตนตัวตนก็มันไม่มีตัวเหมือนตนแต่ไหนแต่มองผ่านมองไรแล้วไงข้ามไปแล้วคืออะไรอย่างเงี้ยเขาตายไปก็ไม่ได้เสียใจก็ตายไปอืมแล้วก็ไม่ได้ก็ก็คือเหมือนคนคนหนึ่งที่เราไม่ได้แบบมีความรู้สึกด้วยอะไรเงี้ยอืมมันน่าเจ็บปวดเนาะใช่ขนาดบางแต่ทีแบบเพื่อนเราหรือใครก็ตามที่แบบไม่เจอกันนานเป็น10 ปีพอเรารู้ข่าวว่าเขาจากไปอ่ะเรายังแอบมีความรู้สึกเล็กๆอะไรเงี้ยแต่นี่คือไม่มี แต่อันนั้นคือเพื่อนไงแต่อันเนี้ยอืมเราต้องเข้าใจว่าเมมโมรีที่ดีมันไม่มีเลยแล้วในจังหวะที่น้องสองคนที่สองคนพีทกับพับออกมามันคือยังเด็กมากอืมแล้วใช้เวอืลาเท่าไหร่กว่ามจะโตมาเท่าเนี้ยเพราะฉะนั้นไอ้เมมโมรีที่มันเหลืออยู่มันเหลืออยู่แค่หยิบมืออะแล้วเขารักแล้วมันกันอยู่สองคนพร้อมที่จะแล้วมันพร้อมที่จะโยนออกไปเลยอ่ะ พี่น้องเขาดูแลกันด้วยกันมา2 คนแล้วก็ อืมมีแม่ใหญ่ดูแลเขาอยู่อะไรเงี้ยอืมเขาได้รับความรักมากกว่าเอออดีตอีกอืมแล้วความรักที่พี่น้องมีให้กันแล้วมาเจอความรักของคุณทีเข้าไปอีกอะเราโอ้โหมันคือฟูลฟิลไงเราเข้าใจเลยว่าความรักมหาศาลอันเนี้ยมันทำให้มันมันจริงอะแล้วมันเป็นไปได้มากๆที่พับจะไม่รู้สึกมันแผ่ไปถึง อืมแล้วชอบนะจริงๆชอบปลดแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดที่จะไม่รู้สึกอะอืมก็ถ้ามันไม่รู้สึกมันก็คือไม่รู้ก็คือสึก ไม่รู้สึกใช่ทำไมอืมจะต้องมารู้สึกอ่ะทำไมฉันจะต้องเสียใจทำไมเออฉันจะต้องมาร้องไห้ก็ในเมื่อถ้าฉันไม่รู้สึกก็ไม่ได้คือไม่รู้สึกรู้สึกอ่ะอืมไม่เสียใจก็คือไม่เสียใจอะไรเงี้คือยมันมันคือการซื่อสัตย์กับตัวเองแหละเพราะบางทีมันจะกลายเป็นว่าเพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้แต่รู้สึกก็เข้าใจว่าดูดีเออหรืออะไรมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไงแต่ด้วยนอมสังคมแล้วเข้าใจที่ลูกพับจะอืรู้สึกมอืมอืมแปลกกับตัวเองที่แบบหนูตกใจที่หนูไม่รู้สึกคือไม่เป็นไรก็คือไม่รู้สึกไม่แปลอะลูกก อืม แต่หนูแต่หนูพี่รู้สึกกับอีกพีก็พี่คนแน่ๆค่ะพี่รู้เลยก็ไม่รู้สึกค่ะพี่ก็ไม่รู้สึกเออถูกเราว่าบทดีนะบทดีมากดีเลยอะเราคือเรารู้สึกว่าในปัจจุบันอะด้วยนอมสังคมหรือด้วยโซเชียลอะไรบางอย่างอะเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราถึงรู้สึกไม่เหมือนคนอื่นซึ่งมันไม่ได้ผิดเว้ยไม่รู้เอาสึกก็ไม่แต่คือไม่รู้สึกเอาจริงๆนะถ้าสมมุติว่าวันนี้รู้สึกแล้วมาขยี้รู้สึกนะจะบอกเลยว่ามันประหลาดมันประหลาดอืมเพราะมันไม่มีอะไรบอนใช่ดิ้งคือมันไม่เหมือนกับแบบว่ายังแอบแวะเวียนไปเจอไปดูว่ายังอยู่เอดีไหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบนี้มันคือ totally ตัดขาดอ่ะใช่
ช่ แล้ แล้ว ว ถ้า ใช่ จะบอกว่า2 คนจะมารู้สึกคือแบบ เฮ้ย for แล้ว what อะ เนาะ แล้วถ้ามองกันในปัจจุบันอะ คนเราเติบโตมาไม่เหมือนกัน สภาพครอบครัวแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะนั้นอืม เราจะไปบังคับให้ครอบครัวอื่น เป็นเหมือนครอบรู้สึกเหมืครัวอีกอนกัน ครอบครัวหนึ่ง อืม มันไม่เหมือนอืม กันน่ะ ใช่ แต่ เออ ด้วยความที่พอไม่รู้สึกทั้ง 2 คน ใช่ไหม อืม บทจากตัวละครของคุณทีอะ ดีด เหมือนดีดปึ้ง แล้วทำให้นี่แหละ มีสติแล้วลูกพีช อืม บทบอกเลยว่า ของพี่ ขอบคุณที่เขาสร้างลูกพีชขึ้นมา คือ แต่ฉันว่าประโยคนี้เลยอะทำให้พีชอะเหมือนโอเคคิดไป อะไรขึ้นมาได้ อืปึ้งม ขึ้นมาได้ไง อย่างน้อย มั เขา น ก็ มี ได้สร้า สั ง มพสัิ่งที่ นธภา มพีทาคง่า สายเลือด อืม เขาได้สร้างสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของลูกพีชขึ้นมา ก็คือพลับ อืม ใช่ แต่บทลูกพลัโอ้ บที่วาดรูปนี่คือแบบ โอ้โฮ แต่ด้วยความที่เป็นบอนนี่เล่น แล้วบทพลับน่ารัก มันไม่ได้ดูตัดพ้อ ไม่ได้อืดู ม aggressive ไม่ได้ดูเกลียดเลยนะ เราว่ามันคือคำพูดธรรมดา ๆ ที่เราปล่อยกันไปเถอะ มั ใหน้มันจคืบ อแค่ คำพนี้ ูดที่เด็กคนหนึ่งรู้สึก แล้วมันคือความจริงใจที่พูดออือกมม า อเราย่าไม่ได้รอะไรตู้อสึกกันอีเลย กเลย ก็หนูเราไม่ได้รู้สึก ไม่ได้รู้สึกเลยว่าแบบ อืม ว่าเหมือนกับแบบตัดพ้อ หรือว่า ประชดประเกลี ชัน อะไรอย่างงี้ ป ไมระ่ชดปรมีเลยะนชัะ น ไม่มีนะ ไม่รู้สึก รคือด้วยู้ความ สึกถึงความปรารถนาดีที่ให้เขาไปเจอดี เออ ๆ ขอแต่ให้คุณได้เพียงแต่อย่ามีครอบครัเจอกันเลย วที่ดี ใช่ แค่นั้นเอง คือถ้าในทางพุทธเขาก็แบบอโหสิกรรม แล้วก็ตัดอืกรรมกัน จบกันไป จบอืม แล้ว เราจะไม่ไอ้นี่กันอีก อะไรอย่างงี้ อืม บทดีนะ แล้วคือสร้างตัวละครเท่ เราว่าบทลูกพลับเท่ จริง แล้วแบบนางจะมีความน่ารัก แล้วมีความเท่อยู่ในตัว ใช่ ถูก เป็อืนเด็ก ม เป็นเด็กที่ ไม่คิดร้ายกับใครอะ เป็นตัวละครที่ไม่คิดร้ายกับใครเลย อะไรอย่างเงี้ย ไม่แบบน่ารสาารถคิดร้าัก ยกับใครได้เลยค่ะ ลูกพับเนี่ย จริง คือพับกับพีชเป็นตัวละครที่ ถ้าเมื่อก่อนเนาะ เราก็จะมองว่าเด็กมีปัญหานี่หว่า อืม อืถูกเปล่า? ม แต่เขาดูแลกัน แล้วเขาเติบโตขึ้นมาอย่างดี ดีโคตร มากเลย ไม่ใชพอซิทิฟ ่เลยอะ ดีธรรมดา เราว่าเรื่องคืเอนี้ยเราก็ต้อง ตัวละคร พอซิทิฟ หมด เราต้องยอืม อมว่าถ้าจะมองด้วยตามความเป็นจริง อืม แม่ใหญ่เป็นคนที่อุ้มมาให้เขาได้เป็น positive แบบนี้ จริง เราต้องยอมนะ เพราะว่าเขาไปอยู่บ้านเด็กอะมาถ้าคนที่ดูแลปล่อยเนี่ย มันจะเป็น trauma ในใจไปตลอด เหมือนกับใชที่ฝันร้า่ ย แต่มันจะออกมาทางพฤติกรรม มันจะมีแบบ อืฉันไม่ม มีเหมือนคนอื่นเขาออืะ ม แต่อือันเนี้ย เห็นม ไหมว่ามันมี2พี่น้องที่แบบรักกัน แล้วก็อะไรต่ออะไร มันไปได้ดีมาก เพราะฉะอืนั้นเราก็ต้องม บอกว่า ถ้ามองด้วยความเป็นจริง ก็คือแม่ใหญ่ก็เป็นบุคคเลสลี้ยงมาำคดี ัญ ที่ทำให้น้อง2คนออกมาได้เป็นแบบนี้ ใช่ ดี ๆ ๆ อะ นอกจากพี่น้องแล้ว มันก็จะมีพี่น้องที่ไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริง ๆ ด้วย Bro Bro เพื่อนรัก คือ ไอ้เกลอ เป็นเกลอกัน คือเอาจด่าริง ๆ อนะ อันเรนี้่ย อยมาก ขออนุญาตพูดเลยค่ะว่า แม่งไม่เข้ากันเลย คือดูแล้วรู้สึกมันขัดปากยังไงก็ไม่รู้อะ เข้าใจไหม? มันตลกเนาะ เอมันแบบ อ มันมีควาคมือ เขิกับน โมเขกิเนาะ น ๆ อะ คือเราติดภาพโมกในการที่แบบครับคุณที อืม หรือใด ๆ ด้วยอิเมจ พอถึงเวลาเสร็จแล้วแบบพอถึงเวลามันถึงเวลาแล้วแบบ เขาเรียกอะไร พอมันออกจากสเต็ปของการเป็นเลขาและบอดี้การ์ดอะ มันมีความประดักประเดิดก่อนถูกไหม? เออ แต่วันเนี้ยเราเห็นเวอร์ชันเอ็กซ์ตรีมของโมกอะ ที่ใส่คคือุณด่าทีพ่อ อะ ขึ้น ด่าพ่อเลยอะ โอ้ กูชอบอะ แล้วมันตลก คือเอมัน อ unexpected มากใชเลยนะ ่ แล้วเหมือนแบบ คือ เลยเหรโมอ? กอะ ก่อนหน้าเนี้ยคือนางยังเว้ย แต่พอไปเออ จี้เรื่องโรมอะ ขึ้เออ น เออ แล้วใช่ ด่าเป็นชุด ไม่ แล้วอีก่อน คุณทีก็กวนนะ คือแบบในจังหเวะที่แบบก็เออ ด้วยความเป็นคุณทีอะ แล้วประโยคคำพูดคือรู้แหละว่าแดกทุกอันน่ะ ฉันว่านะ โมกอะ เก็บมานานไง เก็บเมานานแสออ นนานเอนะ อ แล้วแบบว่าโดนมาเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ จนแบบกูไม่ไหวแล้วเว้ย ก่อือนหน้าม นี้มันก็จะมีออกอาการบ้างแบบ เออะไรอย่างงี้บ้มาองง บน มองบนบ้างอะไรบ้าง จ้องแต่ปาก็ทำก อะไรไม่ไดอะไร้ เงี้ย เออือ ม พอตอนนี้เริ่มจะได้เป็นหยี่ซ้วันนี้หยอแล้วี่ไง ซ้อ เอเออ อ แล้วคือคุณทีอะเหมือนกับ
แย่ให้เขาด่าอะคือเอแบบ อ แล้วแฮปปี้นะ เออ พอเห็นว่าเป็นแบบนี้แล้วแฮปปี้มีความสุขอ่ะ เออ พอแย่น่าขึ้นแล้วแย่รักอ่ะใหญ่เลยแล้วตลกแล้วคือปอนเล่นลอยหน้าลอยตาตลกอะ มันกวนมากอ่ะ เออโอ้โหปอนคือแบบเหมือนโอ้โหทุกวันคือนี้แยกปกับบทนี้เนาะอนกับคุณทีออกจากกันไม่ได้แล้วอะเออจริงตลกแบบตลกมากอะแล้วเราว่าปอนเล่นคอมเมดี้ธรรมชาติเกินอะ ก็บอกแล้วว่าอันนี้คือทำมาเพื่อเขาโดยเฉพาะคือเขียนมาทั้งหมดเป็นปอน ถ้าไม่ใช่ปอนก็ไม่ใช่ใครแล้เออวอะก็มันไม่สามารถนะเอาจริงไอ้บทลอยหน้าลอยตาเล่นหูเล่นตามันแบบมันกเอวนอสะใจอะมันแบบมันอืมแล้วตลก คือคือแล้วเราก็ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเวลาแล้วโมกถึงได้ถึงขีดแล้วแหละขอกูเถอะ เออมันต้องสักหน่อยมันต้องสักทีเอแล้วล่ะอ แต่ก็อ่ะพอไปฉากสุสานนะเจ๊จุกก็แม่นนะว่าปืนดังเอเปรี้ยงอมันชื่อตอนว่าเบิร์สเนาะตอนแรกมันก็อืคือมอืมเบิร์สช็อตมันคือการเออกดการถ่ายกดยิงรัวรัวปั๊บปั๊บปั๊บๆใช่ไหมปั๊บปั๊บอะไรเงี้ยๆผลปรากฏกลายเป็นกลายเป็นเบิร์สระเบิดเบิร์สยิงระเบิดอืเบิร์มสระเบิดอะไรเงี้ยแบบเจ๋งว่ะคือคือฉากมันคิวบูมันปูมาตั้งแต่นี่แล้วล่ะมันปูมาตั้งแต่อีพีก่อนแล้วว่ามันมีการซ้อมยิงมันมีการแบบอืมมีร่าต้องมาเอ้ยคอยระแวดระวังอะไรเงี้ยมันอืมก็เลยพอเดาอืมแต่ชอบอะไรอย่างนะชอบที่เจคบอกคิวบูเมื่อกี้สวยนะคิอืวสคิวบูดีวยแล้วก็ นะเราว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดหลายอย่างมากนะลูกพีชเองก็เอามือป้องหูน้องอะไรเงี้ยเออแล้วจังหวะที่การยิงแล้วเห็นไหมเราว่าเจกก็บอกเป๊ะไม่ยิงแต่พีทยิงใส่ปืนเลยเห็นไหมล่ะ อืมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันมันเป็นมุมที่เราให้เห็นว่าพีทถูกบ่มเพาะมาด้วยคุณทีใช่เพราะว่าถ้าเกิดด้วยหลักการมันเป็นอย่างเงี้ยด้วยการปกป้องน้องวิธีการยิงคงไม่ต่างกับโรมอาอืมจจะยิงแขนด้วยซ้ถูกไหมแต่อันเนี้ยยิงที่ปืำนเพราะมันมีที่ปืนแฟลชมาตลอดทางอืมเราเราต้แต่องยอม โหแต่ว่าโมโรมฉากนั้นนะโคตรดุเลยนะจะพูดวินี่แหละลเลียมดุว่าวิลเลียเจกมดุชอบมากเลยนะเว้ยฉากวิลเลียมตอนที่เดินเข้ามาแล้วยิง แล้วเรารู้เลยว่าไม่มีความเป็นหมาเด็กเลยสักนิดหนึ่งไม่มีอืมเลยอะหมาป่าล้วนๆน่ะเอออันเนี้ยคือผู้นำอาร์เซนีแล้วซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยแม่งโคตรเหมือนแดดเลยคือเรารู้สึกใช่ว่าเราเราเห็นวิลเลียมมาใครจะเชื่อว่าคนคนนี้ดุ อืแต่มวันที่เขาเป็นโรมแล้วเดินออกมาฉากนั้นอ่ะคือเชื่อได้ว่าตัวละครเนี่ยฆ่าคนได้อ่ะใช่อืมคือเขาแล้วดุแบบหน้าพร้อมที่ดุจะเป็นมากผู้นำของอาร์เซนีเนาะแล้วตาแข็งมากอ่ะคือตาแบบหูโหดอ่ะแต่ในนั้นน่ะเราเห็นจริงๆว่าด้วยสาเหตุของความโหดนั้นจริงๆมันโหดจากการที่โรมโดนยิงไอ้โมใช่งโดนมันยิงมันโมคือคือเท่าโดนยิงนั้นเลยสายตาแทบไม่ต่างกับคุณทีตอนที่พีทโดนทำร้ายใช่ดุดุดุชิบหายเลยอ่ะดุแบบอืนั้นเลม ยอ่ะเอออืมแสดงว่าพี่น้องก็ดุใช้ได้นะคู่เนี้ยคือก็ต้องบอกว่ามันแบ็กกราวตัวละครน่ะมันก็คืออืการมมาเฟียมันไม่ในอืมความในความลึกที่สุดมันก็ยังถูกฝึก มีความดาร์กอยู่ถูกฝึกใชมาแล้วถูกไหม่ต่อให้พอเห็นไหมล่ะพอไปเยี่ยมโรงพยาบาลปุ๊บกลายเป็นหมันโอ้เด็กยไม่ได้จากหมาแค่เรื่องโรป่าเป็นหมางค่ะเด็กเลยหมาเด็กไปวิ่งเล่นอยู่ในสวนหมูกระทะกับอืมเด็กๆค่ะอืมหมูกระทะมาอายุเท่ากันม่านม่านหมอกและน้องโลมอืมอายุเท่ากัน3 คนอืมอายุเท่าม่านด้วยไม่ใช่เท่าหมอกด้วย แยกไม่ออกเลย แต่ชอบแต่ก็จะอันนี้ด้วยมีเอานะชอบพี่เขียนไปอืมวิ่งเล่นด้วยนะเออชอบตอนเคลียร์ใจสองพี่น้องด้วยนะที่อืมใต้ไอ้เนี่ยไอ้กาเซโบตอือนมฝนตกอ่ะ อืมคือมันเป็นความประดักประเดิดที่พี่น้องหวานกันไม่เป็นอ่ะใช่พี่ชายน้องชายอ่ะแล้วเวลาแบบเวลานั่งคุยกันด้วยความแบบเสียใจพูดไปแล้วแบบมันแอบแบบเขินน่ะคือชอบเราเข้าใจทั้งสองตัวละครนะที่โกรธกันก็เข้าใจอืมเพราะว่าพี่เคียงเขาไม่ไม่ฆ่าคน อืมอืม
เออ แล้วเขาได้เตือนแล้วเขาบอกว่าโมกอย่าให้ถึงชีวิต เออ เอ้ยแต่ถ้าโรมใช่บอกบใช่ใช่อกโรร่มมว่าอย่าให้ถึงตายอะไรเงี้ยแต่โรมก็คือฟังนะแต่ไม่ปแต่ไม่ ฏิบัติตามได้ยินคือเรานะเห็นไม่ใช่เราเข้าใจในบริบทเลยนะจะเพีอืยงแต่ว่าความมความเด็ดขาดอันเนี้ยเราต้องยอมรับความเด็ดแล้วขาดอะชัดเจนอืมกว่าแล้วเราก็เข้าใจที่พี่เขียนพูดว่าแบบเอ้ยแต่ที่นี่มันคือแบบแอเรียของฉันน่ะยูมาอืทำแบบนี้มในแอเรียฉันได้ยังไงอะไรเงี้ยในเมื่อเขามีนโยบายของเขาอืมว่าอาร์เซนีอืที่มนี่มันต้องไม่เป็นอย่างนั้นน่ะอืเออมเราว่าเราเข้าใจทั้งคู่นะต่างคนก็ต่างมีเวของตัวเองอะไรเงี้ยใช่ไงแต่อืก็มต้องพี่เคียนกว่าจะรู้สึกถ้าลูกพีชไม่มาพูดว่าแล้วถ้าอืม คนที่โดนยิงไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ใช่โมกโมกล่ะแล้วถ้าเป็นแต่เป็นพีทพีทล่ะโอ้โห มันถึงได้รู้สึกไงว่าแบบโอ้โหถ้าณตรงนั้นมาเจ๋งว่าหมดแม็ก จริงแล้วเสร็จแล้วคือต่อให้หมดไปแล้วลากขึ้นมาใหม่แล้วยิงซ้ำอีกทีอ่ะ แล้วมันน่าเจ็บปวดตรงที่คนที่มาทำร้ายคืออาร์เซนี่เองด้วยกันน่ะอืมมันไม่ใช่ศัตรูที่อื่นเลยมันคือคนในอ่ะอืก็มอยากใหญ่ทำไมอ่ะการเป็นมาแบบเฟียทุกเข้าใจคนอยากใหญ่ใช่มันจะมีอำนาจไงอืมมันคือนะมันก็ไม่แปลกใจหรอกคือถ้าพูดถึงอาร์เซนี่ปลายแถวก็คือก็สายเลือดกันน่ะก็เออกระจอกก็คือกระจอกอะเอาเหอะอืมถูกปะล่ะก็ก็ดูเจ็บปวดดีกับปมนี้เนาะแต่ว่าอืมอาจจะไม่รู้ว่าจะเล่าไปถึงไหนหรือว่าจะเล่าต่อไหมอะไรแค่เงี้ยแต่ว่านี้หรือไม่อะไรเงี้ยอืมอืม ฉันบอกแล้วมี10 EP ค่ะอยากมีอยากให้มี10เหมือนกันแหละแต่อืคุณผู้กำกับเขาเนี่ยบอกมีแค่4เออแต่วันนี้เราเห็นอีกหนึ่งมิราฉากไหนฉากที่ฉันรู้ทุกซอกทุกมุมของที่นี่ ก็รู้จริงอะค่ะปิดตาเดินได้จริง คือทำไมทุกครั้งที่เวลา close กล้องที่หน้าทำไมลูกฉันสวยอย่างนี้วะ ลูกคนไหนลูกมิราเหรอสวยมาสกมิลาเธอวยมาก สวยเท่เออ่าอ อีกคนสวยหวานหวานแล้วก็ชอบทำหสุน้ายึดหน้ากซนด้วยใส่กัน จริงน่ารักแบบน่ารักอน้องยู่ด้วยกันแล้วน่ารัจริงกมากอะน่ารักมากอืมคือลูกพับเอยอะไรเอยโดยวิธีการก็นะมันมีความลูกพับแบบเข้าใจไหมอืม แล้วเวลาพอไปอยู่ปุ๊บแล้วมันก็จะมีความแบบว่าพวกชอบยืนข้ามเส้นน่ะทำให้รู้สึกอ่ว่าข้ามเส้านน่ะเดี๋ยวก็มาทางนี้เดี๋ยวก็มาทางนี้เดี๋ยวก็มาทางนี้แล้วมิแล้วมันลาทำให้รู้แล้วสึกหวีด แล้วคือมิลานางไม่ได้กึ่งขนาดนั้นไงอืนามงก็สู้มืออยู่มิลา เออ ใช้ได้นึกอยู่นึกนึกว่าคุยกับกูอย่างเงี้ยเหรอเออ ไม่ก็ที่อะไรนะคุณลูกพับดื้ออ่ะอืมคือมิลานางก็สู้มือนะเออนางไม่ได้กึ่งไม่ได้แข็งเป็นหินนะคะอืม อืมแต่แต่ซีนนั้นก่อนนะชอบโบ้มากเลยนะตอนที่ออกมาแล้วจัดการเรื่องของมิลาเออมิลาพี่น้ำเช่งมิลาโอ้โหแบบว่าเฮ้ยโมก็ดุอันมันก็นี้คือจริงอ่ะฟีลลิ่งของหัวหน้างานที่แบบว่าเหมือนกับเฮดที่แอสไซน์แล้วเสร็จแล้วมันเฟลอ่ะแล้วมันอืเป็นเรื่องของชีวิมตเออแล้วมันเป็นเรื่องแบบใช่ใหญ่เรารู้สึกถึงความเขาเรียกอะไรดีวะความซีเรียสนะเขาเออซีเรียสความซีเรียสของโมกเลยนะแบบเฮ้ยแล้วมันตึงมากอ่ะอืมในคือน้ำเสียงอ่ะถ้าพลาดขึ้นมาคุณทีมันคือไปชีวิตไงเลยนะใช่คุณทีเอคือหัวอ หลักกันไปเลยนะจริงๆหน้าที่ของยูคือต้องดูแลคุณทีเอาหัวหลัให้รอดกก่อนเออใช่อืมแต่เอาในสถานการณ์นี้จริงๆนะมันยากมากเลยนะเพราะถ้าเกิดดูแลยาคุณกทีคุณทีจะต้องถามมันทันทีว่าทำไมไม่ไปดูแลลูกพีชใช่ คุณทีต้องอืม เข้าใจว่าหัวหน้าตระกูลต้องนี่ก่อนอันเนี้ยถูกไงแต่ว่าเห็นด้วยมันก็คือเห็นด้วยมันก็คือความยากไงแต่มันใดๆซีนบูโคตรสีบูดีเอมหดีมี่เอมหมี่เท่มาก เอ็มพีเท่มากลูกเออโอ้โหแบบพกปื๊ด
ปืนหยิบสิ่งขนาดที่ขาดนิดถือเดียวปืนยิงสิ่งที่เราเลิศเลย เลยรู้อย่างหนึ่งของเอมหมีนะคือแบบว่าความเด็ดขาดไม่ขาด อืมในฉากบู๊เราเห็นเป๊ะทุกอย่างดีเราเห็นว่ามีสกิลแต่อืมพอสุดอืมท้ายแล้วข้อการจัดการถ้าเป็นโม่ลองนึกถึงโมกภาพเดียวกันแล้วเอาโมโม่มากยิงแน่แทนที่ล่วงหมดเพราะโม่ยิงซัดเรียบจริงแต่ถ้าถูกไหม ซัดเรียบจะผิดกฎของคุณทีไหมโนอ่ะโนโนคือมันถ้าเทียบของความเป็นความรู้สึกเจ๋งนะคืออืมมันคือคมีวามเป็นลายใจดีบอดี้การ์ดแล้อ่าวบอดี้อ่าการ์ดที่จะต้องดูแลเฮดมันคือถ้ามันเป็นแบบนี้คือมันต้องจบต่อให้สั่งใช่เข้าใจเพราะมันคือการยิงเข้ามาแล้วมันไม่อืมใช่เป็นการแค่ขู่แค่ถือปืนขู่อืมถ้าขู่ไม่ยิงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อันนี่คือแต่นี่คือยิงมีมาปุ๊บการยิง ต้องป้องกันตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยแต่เพียงแต่ว่าในกรณีของเคสของมิลาเรารู้สึกได้ว่ามีสกิลแต่มันยังขาดความเฉียบขาดยังไม่ดุเออ เพราะว่าน่าจะมีแบบ10 วิไปที่รถทันไหมอะไรเงี้ยเอออืมซึ่งคือถ้าเป็นโมก2 วิตรงนั้นหมดไป ฉันว่าไม่เหลือฝังเลยค่ะไหนก็อยู่สุสานแล้ว เอออืม ชาปนะเลยเรียบร้อยกู๊ดบายชอบด้วยกันเลยนะที่มีป้ายมาให้ดูด้วยเขเขตตอภัอภัยทาน ยทาน นางสอยนางสอยมันตรงเขตบหน้าตอภัยทาน เลยอ่ะเหมือนโดนตบหน้าเลยอ่ะอืมเนาะตัดมาเลอืยเออมแล้วเราก็เลยอยากรู้เลยว่าถ้าโอเคแหละยังไงเราก็ต้องทำใจว่าอีพีหน้าคือบายบายอืมจบแล้ซึ่งวจะแลนยังไงวะ ก็คงไปแลนด์ที่แคมป์ป่ะน่าจะแลนด์แบบฟิลกูดที่แคมป์อ่ะแต่ว่าแลแคมป์ก็นส่งก็คือไปแค่เจกว่าแคมป์มันจะต้องไปไม่แลนส่งครบนี่2 คนไปนู่นอืมแล้วเป็นการพับเปิดกับมิลาประเด็นไว้ก่อนใช่ก็มีว่าพับกับมิลาหย่อนไว้เปิดเอไว้ออ๋อยังไม่ลงเอยังไม่ยใดๆแต่ทำให้อาจจะแบบรู้สึกได้ถึงเคมีเคใจ เอออาจจะมีต่อเรื่องอื่นแต่ก็ จะเอมีจักรอวาลเดียวกันอยู่ในอืนี้มซึ่งจริงๆพับกับมิลาเป็นคนมีสติทั้งคู่แต่ก็ถูกต้อ่ะ องค่ะ อยู่ในจักรวาลนี้ได้มันก็มีเรื่องราวให้เล่าต่อได้นึกออกปะคถูก วามพับกับมิลาก็ได้ ได้อยู่เสียดายที่มันเนาะสั้นจริงแล้ววันเนี้ยคือเอาจริงๆนะเราว่าเป็นซีรีส์คอมเมดี้ที่ถ่ายสวยชิบหายเลยจริงโหฉากบนโรงแรมปะออฟฟิศอ๋อออฟฟิศอาร์เซนีสวยมากแสงสวยมากอืมคือแดดผมเห็นบายจะสะพานนั้นได้อย่างนั้นแหละต้องอยู่อยู่ตึกไอ้นี่ตึกคิงบริดจ์อืเออกำลังใกล้ๆคอนโดเจก คิดถึง Cambridge เหมือนกันเพราะมันติดอยู่กับไอ้นี่เลยไงติดอยู่กับวงแหวนเลยเออืมอคือหน้าต่างมันบานใหญ่มากเนาะมันคือกแต่แบบระจกแบบสูงไป3 เมตรเออ 5 เมตรอย่างนั้นน่ะแล้วมันเป็นเบย์ใหญ่ๆอ่ะแต่เรารู้สึกว่าแสงมันไม่โอเวอร์คืออืเขาก็จะมีมแบบมู่ลี่บ้างมีตึกนั้นตึกนี้ที่มันรองที่มันรับหลังนักแสดงให้เรารู้สึกว่ามันมีมิติอ่ะ อันเนี้ยรู้เลยไปแดดบ่ายเจกอยู่แถวนี้เจกรู้ อืแดดมกับบ่ายกำลังสวยด้วยแหละสวยถ่ายสวยมากเลยอ่ะอืมเออถ่ายสวยหลายดีไปหมดฉากถ่ายทุกอืมถ่ายถ่ายสวยทุกฉากอย่างนี้ก็ไม่ใช่หลายฉากทุกฉากถูกเล่าเรื่องทุกอย่างอืมคือแม้แต่ตัวละครที่เข้ามาแวดล้อมเนาะว่าตุ๊กตานี้หนูรักก็จริงแต่ว่าหนูมีความรักที่มากพอแล้วที่นี่อะไรเงี้ยมัน ให้คนอื่นดีกว่าคือแบบมันคือการให้อ่ะที่เขาแบบมันคไม่มีนที่เขามีที่สิ้นสุดจริงอืมคนๆเอที่เขาเคยได้แล้วรับเนาะแล้วเขาเอให้ต่ออดีอ่ะเขาก็จะเอาทุกตัวละครมาหมดเลยเนาะขนาดวันนี้นี่มีตะวันกับอรัญญานีก็ไปโผล่ในไซอ่ะส์สตอรี่คำถามปลายเปิดค่ะตะวันกับอรัญญานีแคสบทอะไรแคสบทตะวันและอรัญญานีค่ะ ก็รอดูค่ะว่าเขาไปแคสบทอะไรเขาปลายเปิดไว้ค่ะเขาไม่เฉลยหรอกเอาเหรอเออชื่อคุเห็้นๆนะนปะล่ะชื่อซีรีส์คุ้นเอเอออปล่อยไว้ๆแค่นี้แหละแล้วเขาก็จะหลอกให้อยากแล้วจากไปเหรอเพราะฉากในเทรลเลอร์มีฉากหนึ่งยังไม่ออกนะที่พี่เอ็กซ์มา
แล้วนั่งเหมือนถ่ายทำอะไรกันอยู่สักอย่างอ่ะยังไม่ออกฉันว่า EP หน้าทำซีรีพี่ส์ไงเอ็กมาแล้ก็น่าวไม่ใช่เหรอจะเป็นถ่ายซีรีส์มาแล้วรอบหนึ่งแล้วนะถ่ายซีรีส์มาในรอบหนึ่งไม่ใช่เหรอไม่ที่มาแล้วแบบว่าเหมือนกำลังกำกับสักอย่างอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยอ๋อเหรอต้องรอดูรอดูรอดูเออเนาะก็คาดหวังแล้วหนึ่งอีพีหน้าจบแล้วอีพีหน้าจบแล้วทุกคนก็ไปเจอกันที่นู่นนะจ๊ะไปเจอกันที่นู่นนะจ๊ะคอนเสิร์ตเลย อืม อุ้ย Impact จะมีหรือเปล่าวะไม่ต้องมีไฟนอลอีรอดูพีไม่มีไฟนเรื่องนี้อลนี่เนาะเรื่องนี้มีไฟนอลเพราะว่าปองพูนบอกว่าไปเจอที่ Impact เลยอ่อ่าาทีเดียวตอนคอนเสิร์ตเลยก็รอเจอกันทุกคน Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ3 วันใช่ค่ะไปเลยค่ะจุกจุกจุกเกินคุณนะ ไม่ Impact สามไม่วัน แค่ถามศิลปินบ้างไหมคะ ไม่ศิเห็นใจลปินบอกศิลปินกันบ้างเลยเต็มที่ค่ะ3 วันเดี๋ยวนี้รู้สึกเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น mandatory แล้วนะคะ3 วันเนี่ย3 วันอืเออมแต่ก่อนเนาะนี่คือวันหนึ่งเดี๋ยวนี้จากวันหนึ่งเป็น2เดี๋ยวนี้เป็น3อีกหน่อยก็คสามเป็นงแบบว่าเล่นมันเลยทั้งอาทิตย์อ่ะเล่นเป็นละครเวทีเลยค่ะเล่นเป็นเดือนเลยค่ะอยู่อย่างเออนั้น จัดไปอะไรอย่างนี้โอเคก็ยินดีกับเนาะน้องๆด้วยนะที่ไป Impact ได้3 วันอะไรเงี้ยสุดยอดใชสุดยอด่โอเคก็เดี๋ยวเรากลับมาดูด้วยกันนะครับในฟลอ EP เนาะแต่วันนี้พวกเรา3 คนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครัสวัสดีบสวัสดีครัครับบบาบายย